สวัสดีผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมาธิการด้วยความเมตตาของผู้นำสายธรรมด้วยการสนับสนุนส่งเสริมจากอาจารย์ถ่ายทอดธรรมทุกท่านต้องขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณคุณพ่อคุณแม่และบรรพชนที่ให้กายสังขารวันนี้จึงมีโอกาสมาร่วมศึกษาธรรมกันนานแล้วที่เราไม่ได้มีโอกาสร่วมศึกษาธรรมกันครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะมาร่วมศึกษากันทำความเข้าใจเกี่ยวกับการบำเพ็ญวิถีธรรมให้ถูกต้องสิ่งแรกที่อยากจะร่วมศึกษากับทุกๆคนนั้นก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจว่าไตรลักษณ์ที่เราได้รับมานั้นมีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์ตรงนี้สำคัญมากครับเพราะว่าถ้าเราเข้าใจผิดมันจะผิดไปยาวเลยครับเรามาร่วมศึกษาธรรมกันดีไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เหมาะที่จะฟังบทความนี้ควรจะเป็นผู้ที่ได้รับวิถีอนุตตรธรรมแล้วเท่านั้นมิฉะนั้นท่านก็คงจะไม่เข้าใจครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับวิถีธรรมแล้วโปรดตั้งใจฟังนะครับพิจารณาให้ดีถึงเหตุและผลที่ผู้น้อยจะร่วมศึกษาด้วยประสบการณ์ที่ร่วมศึกษามา20 กว่าปีนะครับวันนี้เราได้รับวิถีอนุตตรธรรมวิถีอนุตตรธรรมคือการถ่ายทอดไตรลักษณ์3ประการไตรลักษณ์3ประการก็จะมีจุดญาณทวารที่เปรียบเหมือนพระพุทธรหัสคาถาเปรียบเหมือนพระธรรมตรารัญจกรเปรียบเหมือนพระสงฆ์นะครับทั้ง3สิ่งนี้แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่มีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์ผู้น้อยเชื่อว่าคนมากมายที่รับวิถีอนุตตรธรรมแล้วเชื่อว่าไตรลักษณ์นั้นไร้รูปลักษณ์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไตรลักษณ์นั้นไร้รูปลักษณ์จริงๆหรือเปล่าจากประสบการณ์ที่ได้ร่วมศึกษาได้ฟังผู้บำเพ็ญธรรมมามากมายนะครับความเข้าใจที่เราเข้าใจว่าไตรลักษณ์ไร้รูปลักษณ์ก็เพราะว่าเราคิดว่าไตรลักษณ์ก็คือจิตญาณเราจึงมองว่าไตรลักษณ์นั้นไร้รูปลักษณ์ถามว่าถ้าไร้รูปลักษณ์แล้วเราจะนำมาใช้ได้อย่างไรใช่ไหมครับอันนี้เราพิจารณาให้ถ่องแท้นะครับวันนี้ทุกท่านจะต้องวางใจกับการที่เราได้ยินได้ฟังหรือความเชื่อที่เราเชื่อมาวางลงเสียก่อนนะครับไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจความหมายหรือข้อความที่จะร่วมศึกษากันในครั้งนี้ซึ่งมันสามารถพิสูจน์ได้ครับและมันพิสูจน์ได้จริงๆมาดูกันครับว่าไตรลักษณ์ทั้ง3นั้นมีรูปลักษณ์หรือไร้รูปลักษณ์จุดญาณทวารก็คือพระพุทธจุดญาณทวารนี้เป็นจุดสถิตของจิตญาณหรือเป็นตำแหน่งที่บอกให้รู้ว่ากายกับจิตรวมกันตรงจุดนี้ซึ่งจุดญาณทวารหรือจุดมโนทวารนั้นจะอยู่บนร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้ออกนะครับว่าจุดญาณทวารกับจิตวิญญาณคนละอย่างกันไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับแต่มันอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เข้าใจก็คือเหมารวมกันว่าจุดญาณทวารกับจิตญาณก็คือสิ่งเดียวกันแล้วก็ไร้รูปลักษณ์มองไม่เห็นสัมผัสจับต้องไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามันสัมผัสจับต้องไม่ได้แล้วเราจะใช้มันได้อย่างไรเพราะการใช้ต้องใช้กายสังขารนี้ไปใช้ครับเพราะเราจะใช้ใจหรือใช้แค่ความคิดไปคิดถึงไตรลักษณ์ทั้ง3นั้นแล้วจะให้บรรลุธรรมนั้นคงเป็นไปได้ยากครับและเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับซึ่งการถ่ายทอดไตรลักษณ์นั้นจุดญาณทวารนั้นเป็นตำแหน่งที่บอกให้รู้ถึง
จุดศูนย์รวมของกายกับจิตซึ่งมันเป็นตำแหน่งที่อยู่บนร่างกายเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นตำแหน่งที่อยู่บนร่างกายนั่นแสดงว่าจุดญาณทวารมีรูปก็เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่ากายสังขารร่างกายนี้ก็เปรียบเหมือนรูปนะครับถ้าเราศึกษาในหัวข้อของขันธ์ห้าขันธ์ห้าจะมีรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณรูปก็คือร่างกายนี้นะครับส่วนวิญญาณนะสัญญาสังขารแล้วก็เวทนานั้นก็เป็นส่วนของใจหรือจิตนั่นคือเป็นสิ่งที่ไร้รูปแต่วันนี้จุดญาณทวารคือตำแหน่งที่อยู่บนร่างกายนะครับเพราะอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเวลาถ่ายทอดให้เราถามว่าท่านมองเห็นจุดนั้นไหมมองเห็นตำแหน่งตรงนั้นไหมถ้ามองไม่เห็นท่านไม่มีทางที่จะจิ้มถูกได้แน่นอนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านมองเห็นครับเพราะมันเป็นตำแหน่งที่อยู่บนร่างกายนะครับจึงสามารถที่จะจิ้มลงไปหรือชี้ลงไปตรงจุดนั้นบอกให้เรารู้ว่าจุดนี้แหละเป็นจุดสถิตของจิตญาณเป็นประตูเกิดดับเป็นประตูที่จะนำพาเราเข้าไปสู่นิพพานเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยจุดญาณทวารนี้เข้าไปหาจิตเดิมหรือจิตพุทธะของเราครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มองเห็นหรือยังครับว่าไตรลักษณ์ที่1ที่เรียกว่าจุดญาณทวารนั้นมีรูปลักษณ์ครับมาดูไตรลักษณ์ที่2หรือรหัสคาถาเปรียบเหมือนพระธรรมนะครับรหัสคาถาเวลาอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมถ่ายทอดให้กับเราถ่ายทอดอย่างไรครับพูดใช่ไหมครับพูดบอกให้เราฟังแล้วให้เราท่องตามเพราะนั้นเสียงที่พูดออกมานั้นเขาเรียกว่ารูปของเสียงครับเพราะรูปนั้นมีหลายลักษณะเป็นรูปที่มองเห็นได้ด้วยตาเป็นรูปที่ได้ยินจากหูเป็นรูปที่ได้กลิ่นจากจมูกเป็นรูปที่ได้ริมรสจากปากหรือลิ้นแล้วก็เป็นรูปที่สัมผัสรับรู้ได้ทางกายเพราะฉะนั้นเสียงที่อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมถ่ายทอดให้กับเรานั่นคือเป็นรูปของเสียงครับหลังจากนั้นเมื่อเราได้รับการถ่ายทอดไตรลักษณ์ทั้ง3แล้วนักบรรยายก็จะอธิบายเกี่ยวกับไตรลักษณ์ให้เราฟังแล้วก็จะเขียนตัวหนังสือที่เป็นรหัสคาถา5คำนั้นให้เราดูบนกระดาษเพราะนั้นตัวหนังสือที่อยู่บนกระดาษจึงเรียกว่ารูปของตัวหนังสือครับเพราะฉะนั้นรหัสคาถามีรูปครับไม่ได้ไร้รูปซึ่งเราเข้าใจผิดว่ารหัสคาถาเป็นคัมภีร์ไร้อักษรคำว่าไร้อักษรคงจะไม่มีรูปลักษณ์อันนั้นเป็นการเปรียบเปยนะครับเป็นอุปมาอุปไมยหรือเป็นสิ่งที่บอกให้รู้ว่าคัมภีร์5คำนี้หรือรหัสคาถา5คำนี้ไม่มีบันทึกอยู่ในคัมภีร์ใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเราอย่าเข้าใจผิดเพราะนั้นต้องทำความเข้าใจให้ถูกซะก่อนไม่งั้นเราจะนำใจไตรลักษณ์ไปใช้อย่างผิดแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงจิตพุทธะของเราได้และก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นอันตรายที่สุดนะครับเพราะถ้าเราเข้าใจผิดมันจะผิดยาวเลยครับเอาละครับตอนนี้พอเข้าใจหรือยังครับว่ารหัสคาถานั้นมีทั้งรูปที่เป็นรูปของเสียงและเป็นรูปของตัวหนังสือนะครับมาดูไตรลักษณ์ข้อที่3ครับไตรลักษณ์ข้อที่3นั้นก็คือตราลัญจกรหรือพระสงฆ์ตราลัญจกรนั้นบอกให้รู้ถึงสภาวะของความเป็นพุทธะหรือนิพพานเป็นอย่างไรนะครับการกดจุดรหัสจุดจือกับจุดห้านะครับซึ่งการกดจุดทั้ง2จุดนี้จุดทั้ง2จุดนี้จะอยู่บนฝ่ามือของเราใช่ไหมครับนั่นฝ่ามือก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายเพราะนั้นเมื่อเรากดจุด2จุดนี้แล้วรวมมือเข้าด้วยกันนั่นก็คือความหมายบอกให้รู้ว่าสภาวะของความเป็นพุทธะจะต้องมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดรวมเป็นหนึ่งนะครับเราสังเกตดูให้ดีนะครับว่าเวลาเราเขียนวงกลมนะครับจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดของวงกลมมันก็คือจุดเดียวกันมันจุดเริ่มต้นก็คือจื่อจุดสิ้นสุดก็คือห้ายมันจื่อกับห้ายรวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ภาษาจีนจือกับให้รวมกันอ่านว่าหายแปลว่าทารกเพราะฉะนั้นคำว่าทารกนั้นเป็นปริศนาธรรมที่บอกให้รู้ว่าสภาวะของความเป็นพุทธะนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับเด็กทารกแรกเกิดเพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมาในวินาทีแรกนั้นจะมีสภาวะของความเป็นพุทธะนั้นเต็ม100%หลังจากนั้นไปสภาวะของความเป็นพุทธะก็จะค่อยๆลดน้อยลงเนื่องจากอนุสัยหรือเมล็ดพันธุ์ที่เราได้สั่งสมไว้นั้นสำแดงออกมาจึงทำให้ปิดกั้นสภาวะของความเป็นพุทธะแล้วทำให้จิตของเรานั้นออกห่างจากความเป็นกลางตรงนั้นไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้รับไตรลักษณ์กลับมาได้รับรหัสคาถาได้รับตราลัญจกรแล้วเราจะต้องอบอุ้มหรือรวมกายกับจิตของเราให้เป็นหนึ่งเดียวอยู่ที่ตรงจุดญาณทวารตรงนั้นนะครับให้เกิดความรู้สึกหรือที่เรียกว่าสติรู้หรือการสำนึกรู้ตรงจุดนั้นนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องประคองรักษาเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นแล้วว่าไตรลักษณ์ทั้ง3นั้นมีรูปลักษณ์ครับเพราะฉะนั้นที่เราเข้าใจกันมาตลอดว่าไตรลักษณ์ไร้รูปนั้นผิดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจผิดการปฏิบัติของเราที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็ผิดครับเพราะการบำเพ็ญมันมีแค่2ทางเท่านั้น1ก็คือเข้าหา2ก็คือออกห่างอย่างไรเรียกว่าเข้าหานะครับเพราะฉะนั้นการเข้าหามันจึงทำให้เรารู้สึกเพราะฉะนั้นความรู้สึกมันจึงบอกให้รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้นเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้สึกที่ตรงจุดนี้เลยนั่นแสดงว่าจิตของเราออกห่างจากจุดนี้ไปแล้วนะฮะนั่นก็คือจิตของเราตกสู่กระแสของการเวียนว่ายเพราะฉะนั้นเมื่อพระอาจารย์มาชี้เรารู้ของประตูของความเป็นพุทธะนะฮะหรือประตูนิพพานเพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยจุดนี้เข้าไปหาจิตของเราโดยอาศัยเวทนาเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจในหัวข้อของอาศัยขันธ์5เข้าสู่ความเป็นพุทธะแล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นหัวข้อนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับว่าไตรลักษณ์แท้ที่จริงแล้วมีรูปลักษณ์ครับและอยู่บนร่างกายและจะต้องอาศัยร่างกายตรงจุดนั้นเข้าไปหาจิตพุทธะของเราครับครับวันนี้ก็ขอร่วมศึกษาเพียงเท่านี้ครับโอกาสหน้าร่วมศึกษากันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ